ราะว่าเรื่องมันทั้งหมดมันจำเป็นที่สถานการณ์พระพุทธศาสนานี่เราจะประมาทไม่ได้เลยประมาทไม่ได้เลยถ้าเราดูดีอินทรีย์ในช่วงทุดงค์ธรรมชัยที่เห็นพระธรรมทายาทท่านออกเดินทุดงค์แล้วก็ไปพัฒนาตามวัดต่างๆเราจะเห็นว่าวัดต่างๆที่เข้าไปพัฒนานั้นเป็นวัดที่ใกล้ที่จะร้างทีเดียวถ้าประมาทเพราะว่าเหลือแต่พระมหาเถรานุเถระที่เป็นหลวงปู่หลวงตาอายุสังขารก็เยอะอาพาธก็ด้วยแล้วก็มีกันไม่กี่องค์ส่วนพระหนุ่มๆสามเณรน้อยก็ไม่มีกันแล้วนะจ๊ะอีกทั้งญาติโยมก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินมากกว่าการสร้างบารมีเนี่ยเพราะไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นนี่จึงขาดการทำนุบำรุงรักษาสมบัติของพระศาสนาเราจะเห็นภาพที่น่าสะเทือนใจทีเดียวว่าก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เป็นวัดที่เคยรุ่งเรืองมีภิกษุสามเณรมากมายในวัดญาติโยมก็เข้าวัดกันฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญจูงตัวเล็กตัวน้อยเข้าวัดเข้าวากันแต่เดี๋ยวนี้มันหาได้ยากนี่คือสัญญาณอันตรายประการหนึ่งนะจ๊ะกับการดิสเครดิตพระนี่เราจะเจอกันแทบทุกวันทีเดียวในสื่อหลายประเภททั้งที่ประเทศไทยนี่ไม่ใช่มีเฉพาะพระพุทธศาสนาหรือชาวพุทธเท่านั้นแต่ก็จะขยันเฉพาะพระเพราะฉะนั้นเราก็ไปทราบว่าเป็นพระแท้จริงหรือว่าไม่แท้จริงเราก็ไม่ทราบเหมือนกันซึ่งจะเป็นประเด็นไหนก็ตามเนี่ยถ้ารักและปรารถนาดีต่อพระศาสนาจริงๆไม่จำเป็นต้องออกข่าวอย่างนั้นก็ได้แค่แจ้งให้พระเถรานุเถระที่ท่านรับผิดชอบดูแลไปตามการปกครองของคณะสงฆ์แล้วท่านก็ดูแลกันไปถ้าอย่างนี้ถึงจะเรียกว่ารักและปรารถนาดีต่อพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนี่คือสัญญาณอันตรายประการที่สองและอีกหลายๆประการซึ่งเราจะเห็นได้ซึ่งหลวงพ่อไม่จำเป็นจะต้องพูดในทางนี้นี่นะจ๊ะอีกมากมายทีเดียวถ้าเรามัวประมาทชะล่าใจหรือถอดใจไม่ทำหน้าที่ในการกอบกู้พระศาสนาถ้าเราไม่ทำอันตรายจะเกิดขึ้นจ้ะมันก็จะคล้ายๆกับประเทศอดีตเมืองพุทธซึ่งหลวงพ่อก็ได้ศึกษามาในหลายๆประเทศก็อาการคล้ายๆกันอย่างนี้แหละเราจะปล่อยให้อันตรายเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาไม่ได้โดยเฉพาะในยุคที่เราเกิดมาสร้างบารมี